วัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดนะครับคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ10 โวลต์ก็ทำงานชั่วโมงครับก็เรียกโกอะไรแบบนี้ฝนตกครับฝนตกหลากไม้ออกครับโอ้ยฝนตกโอ้ดูครับงานบุกงานลุยนี่โอ้โหตากเมนเรียกปริ๊กนะครับภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรหรอกงานแบบนี้มันยากนะครับเพราะว่าฝั่งนั้นก็เป็นมันสำปะหลังเขานะครับมันสำปะหลังเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเขตแดนนะครับก็ถ้าทำงานวิ่งได้รอบคือวิ่งได้รอบสโมกเนี่ยปลวกเนี่ยก็จะเร็วนะครับโอ้ยไหนๆก็มาแล้วก็เอาให้คุ้มเด้อเอาให้ชิดโน่นครับฝั่งโน้นครับตกหนักเลยนะผมก็เปียกหมดเลยครับตอนนี้โทรศัพท์ก็เปียกน้ำครับกล้องไม่รู้ชัดหรือเปล่า
อ้อแต่นี้สบายครับหนักกว่านี้เจอมาแล้วช่วง2 เดือนที่แล้วครับต้นข่อยครับจอมปลวกนะครับจะมีต้นข่อยอยู่ด้วย2-3 งานครับโอ้โหมีแต่2 ชั่วโมงเลยครับ3 ชั่วโมงยอดเลยพี่ทำงานน่าจะโล 4ครับโอ้ตื่นนะผมว่า ผมขับแล้วโอ้ยไม่ทันใจเลยครับแต่ว่าถ้าเกียร์เร็วก็ไม่ไหวนะครับก็เหมือนรถเอลเลยรุ่นเอลนี่ถ้าเจองานหนักๆก็จริงนี่4 โลก็ไม่ไหวนะครับ3 โลนี่ถ้าเจองานแบบนี้
านแบบนี้นี่เสียงนะครับเสียงพวกยางนะครับมันจะมาทิ่มไม้มันจะมาทิ่มยางอันตรายครับโอ้ยโอ้ฟ้าร้องน่ากลัวเลยเออเฮ้ย ไอ้คนขับไม่หวาดเสียวถ้าคนดูนะครับ ว้าวเออเอาไม้ออกก่อนดิเกะกะเหลือเกินหลังคาก็แตกหมดแล้วครับเนี่ยถ้ายืนบนนี้ได้แล้วจะเร็วนะครับดินมันแข็งนะครับถ้าดินมันโดนน้ำก็จะทำงานง่ายกว่านี้ครับวันนี้ดินมันอยู่ชั้นล่างครับน้ำยังซึมไปไม่ถึงนะโอ้ว้าย
จังไดหลังไม่ค่อยลงครับเอาหลังลงอีกโอ้ยังไม่อยากจะเข้าอีกแข็งเกินครับดูครับนี่นะท่อเดิมนะครับไม่ลั่นเลยตอนแรกว่าจะเอาท่อนี้แหละใส่32แต่ไม่ดีกว่าครับเอาไว้ใส่57นี่แหละโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ22 นาทีครับนานมากเดี๋ยวนานๆไปจะเบื่อเอานะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปครับมัวแต่ทำงานนะครับเพราะว่าในช่วงหวานข้าวก็ได้ทำงานด้วยกันนะครับก็มีเวลาได้ถ่ายคลิปบ้างอะไรบ้างตรงนี้ก็งานไร่ครับคนละไร่2 ไร่ก็ไม่ได้ไปด้วยกันครับแยกกันทำงานก็นะคือถ้าไปหลายคันมันเหลือน้อยนะครับก็แยกกันทำโอเคครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ